ครับท่านนี้ครับตำนานที่ยังมีลมหายใจปูเด่นเลือดซิ่งมาแล้วน้ำผมมาแล้วน้ำรถอะไรอยู่ รถเราเหรอ เออ รถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว ไอชวนหน่อยสิ อยากดูจริงเหรองั้นชวนโอชาไม่ขับรถนี้ไม่ขับโอ้ยเห็นแล้วคนลุก ต้องเจอรุ่นนี้เข้าไป นี่ดู